ในช่วงสตอรี่มีหางวันนี้นะคะชนะพามาที่นี่เลยค่ะใต้สะพานแห่งหนึ่งนะคะในกรุงเทพนะคะที่มีป้าคนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงหมาไว้กว่า40ตัวโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะเราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงไปดูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้นี่ใครมั่งคะเนี่ยอันนี้หมีขาวค่ะหมีขาวกับน้องอะไรคะอันนี้ไม่ค่อยได้ตั้งชื่อค่ะเพราะว่าหมามันเยอะอันนี้เขาอยู่มานานแล้วอ๋ออันนี้ป้าอันนี้มีคนเข้ามาทำหมันอ๋อมันเลยอ้วนใช่ไหมคะอันนี้นี่เลี้ยงมานานหรือยังคะถ้ารวมแล้วทั้งหมดชุดนี้14 ปีนี้ค่ะโอ้แล้วต้องเลี้ยงนี่กี่ตัวคะในแถวเนี้ยก็รวม40 ตัวค่ะ40 ตัวก็คือหมาที่อยู่ใต้สะพานนี้หมดเลยอะค่ะอ๋อแต่ว่าก็มีทำหมันใช่ไหมคะก็มีคนมีทางเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยทำหมันให้มั่งแล้วก็เล็กๆก็ยังไม่ได้ทำก็มีอ๋อแล้วอย่างนี้นี่ให้อะไรเขาทานวันละกี่มื้ออะคะอ๋อก็ได้มื้อเดียวอะค่ะมื้อเดียวใช่ไหมโหแล้วอย่างนี้คือเงินที่ซื้อกับข้าวน้องคือเงินส่วนตัวเหรอคะค่ะรับจ้างมารับจ้างขายของที่ตลาดรับจ้างมาแล้วก็มาซื้อให้เขาเพราะไม่มีใครช่วยเหลือจุดนี้ไงโอ้โหแล้วทำไมถึงทำอะคะก็สงสารเขาอะค่ะสงสารใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่มีคนเลี้ยงเขาไม่มีที่พึ่งใช่เขาไม่มีที่กินก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังมีที่นอนอย่างเช่นที่นี่เขาก็นอนที่นี่ด้วยเขาก็นอนเนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้ตามสภาพเนี่ยค่ะอ๋อแล้วบ้านนัตตี้อยู่ตรงนี้ป่ะคะดิมนู่นบ้านอยู่นู่นเนี่ยก็คืออยู่ในถนนไกลค่ะก็เลี้ยงเรื่อยไปอะค่ะอ๋อก็เดินมาเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เข้าบ้านอ๋อทำไมถึงรักหมาขนาดนี้วะคนที่เขาบางทีเขาหาเช่ากินข้าวเพราะเฮ้ยเราต้องเก็บเงินไว้ไม่ได้เราทำงานหนักเราเก็บเงินไว้ใช้คนเดียวดีกว่าอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้ให้เขาแล้วมันนอนไม่หลับอ่ะมันอยู่ไม่ได้อ่ะมันทุกข์เนี่ยสงสารเขาอ่ะคือเลี้ยงก็เลี้ยงอิ่มอ่ะคือว่าให้จนเหลือแล้วถึงเก็บคือเลี้ยงไม่อิ่มก็ไม่มีนะต้องเลี้ยงจนอิ่มอ่ะเพราะว่าวันเขาได้แค่มื้อเดียวเรามีทุนทรัพย์แค่นี้ไงแล้วอย่างนี้นี่เขาจำได้จำนัตติ๊กได้เขาแสดงความรักอะไรยังไงบ้างได้ก็เด็กหางใส่อะไรบางตัวก็ตะเกียกตะกายเพื่อนเปิดไปหมดเต็มเห็นว่าก็มีตัวที่โดนรถทับด้วยใช่ไหมคะโอ้ตายหลายตัวนะจุดนี้เพราะว่าเราไม่สามารถจะมาดูได้ตลอดเพราะข้ามไปข้ามมาอ๋อเขาข้ามไปเล่นเขาข้ามไปฉี่ไปอะไรฝั่งโน้นน่ะเขาไม่สกปรกนี่อันนี้มันเป็นช่วงเลี้ยวด้วยรถมันไม่ได้ชะลอไงโถเสียดายจังเลยเนาะแล้วนี่อย่างนี้นี่วันหนึ่งนี่กิจกรรมของป้าตื่นมาทำอะไรบ้างก็ตื่นเช้า5:30ก็ไปรับจ้างขายของที่ตลาดฟากกรุงศรีนะคะค่ะแล้วก็เสร็จแล้วกลับมาก็มาหุงข้าว2 หม้อจ้ะแล้วก็ซื้อกับข้าวมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ต้มวันนี้เป็นโครงไก่ต้มคุกเหมือนกันทุกวันไหมคะอย่างงี้ก็บางวันก็เป็นตับแล้วแต่เผื่อน้องเบื่อเนาะแล้วก็ต้องคิดด้วยว่าเขาก็เบื่อเป็นเหมือนกันเนาะอ๋อแถวนี้มีตัวโปรดไหมคะโอ้มีหลายตัวน่ารักหลายตัวมีอย่างนี้ให้ถ้าคนจะรับไปเลี้ยงนี่ให้ไหมให้ค่ะแต่ก็ต้องดูว่าบ้านเขารักสัตว์ไหมใช่เลี้ยงดีไหมเนื้อที่ไหมเพราะเขาอยู่กับเรายังไงเขาก็ไม่อดเขาได้แน่นอนแล้ววันละ1 มื้อคือเขาอยู่ได้แล้วเราให้เขาอิ่มอ่ะอย่างนี้มีคนมาปล่อยไหมมีค่ะมีเหมือนรู้ว่าเรารักบางทีเอามาตัวแค่นี้4-5 ตัวมายกคอกเลยแล้วก็มาวางไว้อย่างเงี้ยทิ้งเลยจ้ะทียังไม่ลืมตาก็มีป้าก็ต้องมาจับหยอดนมอะไรเงี้ยป้าจะลืมตาป้าจะเลี้ยงรอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคนแถวนี้ว่าคนเขาก็รู้ว่าเรารักเขารู้ว่าเรามีคนเลี้ยงไงอ๋อเขาก็เลยว่ามีคนเลี้ยงใช่เนาะโอ้แย่จังเลยเราไปให้ตรงนี้เลยป่ะค่ะเขาให้เรื่อยไปเนี่ยอ๋อเพราะว่าเขาไม่ค่อยรวมกันเขาจะแย่งกันมาน้องปุยแล้วลูกเราให้เสร็จแล้วเราต้องมาเก็บด้วยใช่ไหมคะบางทีก็เก็บบางทีก็ไม่เก็บเพราะว่ามันจะมีคนฝ่าถนนอยู่ค่ะเขาจะมีคนมาทำความสะอาดอยู่แต่ถ้าหน้าฝนก็จะเก็บให้เพราะว่าจะโอ้ยเดี๋ยวให้พี่แปรก่อนอ่ะน้องเล็กเอาก่อนนะแต่เขาไม่แย่งกันใช่ไหมถ้ากลุ่มเดียวกันเขาก็จะไม่แย่งกันพี่ปุยพี่ปุยโอ้นี่เป็นที่ใหญ่ใช่ไหมคะ
อันนี้เขาก็ไม่โตเท่าไหร่นะตัวเขาใหญ่เองอายุเขายังไม่เท่าไหร่หรอกถ้ากับข้าวอร่อยก็กินเยอะเดือนหนึ่งนี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่อะคะเลี้ยงน้องเยอะค่ะเยอะ 4,000 ฝ่าถึง 5,000นะแต่ถ้านับแมวที่บ้านตก20ตัวนะที่ช่วยไปจากตรงเนี้ยตก20ตัวค่ะตอนนี้ก็ตายมั่งอะไรมั่งก็เหลือไม่ถึง20ตัวแล้วที่บ้านนะไปไว้ที่จังหวัดอ่างทองอะค่ะเพราะว่าเดือนหนึ่งก็4-5,000เลยอะค่ะค่ะก็ข้าวเนี่ยเดือนละ2 กระสอบนะคะที่หุงตะหากนะเนาะแล้วก็ที่ไม่พอก็มาซื้อเขาตะหากแล้วตอนนี้ป้าต้องการความช่วยเหลือตรงไหนมั่งนะคะโอ้ก็อยากได้ทั้งด้านอาหารการกินทั้งด้านรักษาค่ะอยากได้แบบเวลาเขาเจ็บหรือว่าโดนรถชนอะไรเงี้ยเจ็บป่วยเงี้ยอยากให้มีคนมาช่วยเหลือเขาอะเพราะว่าป้าไม่มีปัญญาป้าไม่มีเงินตรงนี้คือพอเลี้ยงเขาให้ข้าวเขาได้แต่ไม่มีปัญญาพาเขาไปหาหมอใช่ได้ค่ะยังไงใครที่มีจิตอาสานะคะก็ช่วยป้าก็โทรมาหาป้าเนาะเผื่อมีเคสมีอะไรที่ช่วยได้ตัวเนี้ยดูหุ่นดิหุ่นเขาดีนะจำน้อยมานี่นะเหมือนรู้จักกันเลยอ่ะไม่ต้องห่วงกันสักหน่อยอ่ะไปมาแล้วลูกมาหายายชอบกินอาหารเม็ดอ๋อนี่ไงมีของพิเศษให้ด้วยนี่โอ้โหน่ากินสุดๆอ่ะโอ้โหแล้วอย่างนี้คิดว่าจะเลี้ยงไปอีกนานไหมคะก็เท่าที่จะมีกำลังนะคะเท่าที่จะทำได้อ๋อแล้วอย่างนี้นี่ถ้ามันมีมาเพิ่มเรื่อยๆนี่เราทำยังไงก็ต้องแบ่งอะค่ะเพราะว่ายิ่งเขาหลงมาเขาหิวโหยมาเงี้ยจะไม่แบ่งมันเป็นไปไม่ได้ยังเขาเห็นตัวนี้กินเขายังมานั่งมองเขาก็หิวอะจะใจดำมันก็ไม่ได้ก็ต้องแบ่งกันไปดีมากเลยอ่ะชื่นชมสุดๆเลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนาติ๊กมากนะคะขอบคุณมากค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการ Family มีหางนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์บ่าย 2:30 ทางช่องนาวค่ะบ๊ายบาย